สวัสดีครับทุกคนผมอาร์ตนะครับ Pen Display หรือว่าแท็บเล็ตที่เขียนจอได้เนี่ยราคามันก็ลงมาถูกมากเลยอาร์ติสที่เพิ่งเริ่มหัดวาดรูปสามารถซื้อตัว Pen Display เนี่ยได้ในราคาที่เรียกว่าต่ำหมื่นนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวตัวแท็บเล็ตยี่ห้อที่ชื่อเรียกยากมากนะครับ Wake VK1200 นั่นเองนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่ทราบนะครับคือ Pen Display เนี่ยเวลาที่เราทำงานที่มันต้องการความละเอียดสูงมากในคอมพิวเตอร์นะครับการที่เราได้เขียนลงไปบนจอเนี่ยมันทำให้ได้งานเร็วกว่าโดยเฉพาะพวกงานลายเส้นงานเขียนคอมิกประมาณนี้นะครับผมแท็บเล็ตที่เขียนจอได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็จะเป็นระดับที่สตูดิโอเขานิยมใช้กันมากกว่าเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคาบัดเจ็ต Pen Display เนี่ยมันถูกมากๆนะครับซึ่งราคาตัวของแท็บเล็ต Wake VK1200 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสมัยก่อนนะครับช่วงราคาประมาณนี้ซื้อได้เพียงแค่ประมาณ Wacom Graphite Wacom Bamboo เท่านั้นเองนะครับผมพอได้จับตัวเครื่องเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาสะดวกอยู่ตัวเคสเนี่ยทำจากอลูมิเนียมด้วยนะครับก็เหมือนกับมีความทนทานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งในตัวกล่องเนี่ยยังแถมอุปกรณ์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นปากกาเนี่ยแถมมาให้2ด้ามนะครับอันนี้ก็แปลกเหมือนกันแล้วก็ตัวหัวปากกาสำหรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับหลายอันเลยครับคือน่าจะใช้จนพังก็ยังเหลือๆครับไม่ต้องเปลี่ยนเยอะรวมถึงพวกถุงมือที่เอาไว้ใส่เวลาเขียนบนจอนะครับจอจะได้ไม่เปื้อนรอยนิ้วมือกับไมโครไฟเบอร์ก็แถมมาให้ด้วยนะครับก็นับว่าใจดีมากๆเลยด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ตอยู่ด้วยกัน2พอร์ตนั่นก็คือ Micro USB แล้วก็ USB-C ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับปุ่มปรับลดความสว่างแล้วก็ปุ่ม power ที่ไว้ปิดเปิดหน้าจอนั่นเองสำหรับวิธีการเซตอัพก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมเราสามารถเอาสายที่แถมมาเนี่ยเสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงเลยแต่อย่างกรณีของผมเองเนี่ยใช้เครื่อง Mac ใช่ไหมเครื่อง Mac เนี่ยรุ่นที่ผมใช้มันไม่มี HDMI เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งอะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ USB-C to HDMI ซึ่งก็ราคาก็แพงพอสมควรนะครับหลังจากที่เสียบสายต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการดาวน์โหลดไดรเวอร์มาลงแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับก็นับว่าการติดตั้งเซตอัพเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับผมความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น Full HD นะครับเป็น IPS Panel นะครับอีกทั้งจอเนี่ยยังเป็นจอแบบลามิเนตด้วยนะครับจอแบบลามิเนตก็คือตัวเซ็นเซอร์กับกระจกเนี่ยมันจะติดกันนะครับเหมือนกับมันทากาวครับระยะห่างระหว่างเคอร์เซอร์กับหัวปากกานะครับที่เขาเรียกว่า Parallax Effect นะครับมันมีน้อยมากเวลาเขียนเนี่ยก็จะเหมือนกับเขียนลงไปบนกระดาษจริงๆนั่นเองนะครับผมสำหรับพื้นผิวของตัวกระจกเนี่ยเคลือบด้านมานะครับเวลาเขียนเนี่ยมันก็มีความฝืนนิดนึงทำให้เราควบคุมเส้นได้ดีขึ้นอีกทั้งมันยังทำให้คอนทราสต์ของหน้าจอเนี่ยมันดูลดลงนิดนึงนะครับคืออาร์ติสต์เนี่ยเวลานั่งทำงานกับหน้าจอเนี่ยมันก็ต้องจ้องจออยู่นานๆใช่ไหมครับการลดคอนทราสต์ลงเนี่ยมันทำให้เราสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจะได้ทำงานได้นานๆนะครับจนปวดหลังนั่นเองนี้พูดถึงตัวปากกาบ้างดีกว่านะครับรับแรงกดได้ถึง 8,192 เลเวลนะครับเอาจริงส่วนตัวนะครับผมใช้ปากกามาตั้งแต่แบบในยุคที่เมาส์ปากกามันยังไม่เท่านี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เหลือเฟือมากๆแล้วสำหรับการรับแรงกดนะครับมันจะอยู่ที่ฟีลการเขียนมากกว่าว่าเราสามารถไล่น้ำหนักได้แบบละเอียดขนาดไหนนะครับผมปากกาของไอ้แท็บเล็ตตัวนี้นะครับมันก็ไล่น้ำหนักได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับอีกทั้งตัวปากกาเนี่ยไม่ต้องใส่แบตด้วยนะครับทำให้ปากกาเนี่ยมันเบามากจนรู้สึกว่าบางทีก็เบาไปนิดนึงนะครับเหมือนเป็นแท่งพลาสติกเลยนอกจากนี้นะครับตัวปากกาเนี่ยยังรองรับการเอียงของปากกาได้ถึง60องศาแล้วก็ยังมีปุ่มช็อตคัทอีกด้วยครับแต่ว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกฟีเจอร์ในการเอียงปากกาสักเท่าไหร่นะสำหรับฟีเจอร์อื่นนะครับอย่างเช่นตัวช็อตคัทคีย์จะมีอยู่ด้วยกัน6ปุ่มนะครับสามารถปรับแต่งได้ผ่านตัวไดรเวอร์ของโปรแกรมแล้วก็ขนาดของตัวเครื่องนี่นะครับประมาณกระดาษ A4 ที่มันยาวๆหน่อยความหนาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่8มิลนะครับผมไม่ได้บางมาก8มิลนี่ก็น่าจะหนากว่า iPad รุ่นใหม่ๆนิดหนึ่งนะครับเหมาะกับการพกพาไปทำงานนอกบ้านมากๆนะครับแต่ช่วงนี้ก็โควิดก็คงไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเนาะ
ลังจากที่ได้ลองใช้งานดูนะครับส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่าความแม่นยำอาจจะยังไม่เท่า Apple Pencil ที่ผมใช้ประจำนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ในระดับที่ใช้งานแบบมืออาชีพได้ด้วยความที่มันเป็นจอ 11 นิ้วแล้วเป็น Wide Screen ด้วยทำให้พวกอินเทอร์เฟซต่างๆนะครับที่เราใช้งานเนี่ยมันตัวอักษรมันเล็กมากทำให้เวลากดด้วยปากกาเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดได้บ้างนะครับสำหรับจุดที่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็คือตัวแท็บเล็ตอันนี้ไม่ได้แถมขาตั้งมาให้รวมไปถึงตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีคิกสแตนให้เพราะฉะนั้นเวลานั่งทำงานเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับต้องก้มนะครับถ้าวางไว้บนโต๊ะนะก็ทำงานนั้นๆเนี่ยจะทำให้ปวดคอได้นะครับถ้าเกิดมันแถมมาเนี่ยก็น่าจะแบบทีเดียวจบเนาะประมาณนั้นอีกอันหนึ่งก็คือตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอไม่ได้เป็นทัชสกรีนนะครับถ้าเกิดใครชินกับการเขียนบนพวกแท็บเล็ตที่มันเป็นทัชเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ตรงเนี้ยอย่างผมเองเนี่ยคือใช้คีย์บอร์ดมาจนเคยชินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยสำหรับคนที่สนใจแท็บเล็ตตัวนี้นะครับผมสามารถเอาโค้ดที่อยู่ใน description ข้างล่างเนี่ยแมสเสจไปหา Wake Official TH Store ที่อยู่ใน Lazada ได้นะครับเพื่อรับส่วนลด800 บาทเฉพาะ20ท่านแรกเท่านั้นตั้งแต่วันที่11ถึง14พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมถ้ายังไม่แน่ใจนะครับรายละเอียดต่างๆของโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ใน description ข้างล่างเหมือนกันนะครับก็ลองกดเข้าไปอ่านดูกันได้นะครับแล้วก็เช่นเคยถ้าเกิดมีคอมเมนต์หรือว่ามีฟีดแบ็กอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ